นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ผมเชื่อว่าไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าคนอื่นเลยนะครับในแง่ของการที่จะเป็นผู้ใช้เทคโนโลยี user นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็เชื่อว่าปัญหาหลายๆอย่างในขณะนี้ที่พวกเราเองประสบกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดก็ดีเรื่องของโรคต่างๆก็ดีที่ทำให้การจำกัดการเข้าถึงนะครับแพทย์และโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งจิตแพทย์หรือว่าทันตแพทย์ก็ตามนะครับอย่างคุณหมออีกนะครับหรือว่าแม้กระทั่งยาอย่างที่คุณวนิดาได้เมนชั่นไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับมันมีข้อจำกัดเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วถึงแม้จะไม่มีเรื่องของโควิดผมเชื่อว่าแพทเทิร์นของชีวิตในอนาคตเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับทุกคนเองเนี่ยก็ทำงานนะครับซึ่งสามารถติดต่อกันสื่อสารกันได้โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าตัว healthcare เองจริงๆเองก็ต้องปรับตัวเองนะครับจากเดิมที่ผู้ใช้บริการนี่ต้องวิ่งเข้าไปหาผู้ให้บริการนะครับตอนนี้จะกลายเป็นว่าผู้บริการเองก็จะต้องเข้าไปหาผู้ใช้บริการแล้วให้ความสะดวกนะครับกับผู้บริการได้มากผู้รับบริการได้มากขึ้นนะครับความเชื่อนะครับหรือว่าความคุ้นเคยเดิมของคนไข้ที่คิดว่าจำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์นะครับหรือว่าไปเจอคุณหมอหรือว่าคุณทันตแพทย์ก็ดีจิตแพทย์ก็ดีเนี่ยนะครับface to face เนี่ยเป็นความคุ้นเคยเดิมอันนี้สิ่งที่เราจะเปลี่ยนวิธีการใหม่เนี่ยอาจจะเป็นความท้าทายโดยที่เราเองพยายามจะต้องทำงานให้หนักขึ้นนะครับเพื่อให้ผู้ที่ใช้บริการเนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็เชื่อมั่นนะครับในการที่จะใช้บริการทางเทเลเมดิซินครับจริงๆแล้ว challenge ในการทำ telemedicine ในไทยเนาะถ้าเป็นยุคแรกเริ่มเนี่ยก็คือมีหมอหลายๆท่านเนี่ยที่เขาไม่อาจจะแบบรู้สึกไม่ comfortable ที่จะใช้ยังรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาเนี่ยมันจะสรุปแล้วมันจะช่วยเขาหรือมันจะมาทำร้ายเขากันแน่นะก็จะมีหลายๆประเด็นที่บางท่านนี่ก็เป็นห่วงอย่างเช่นมีการถ่ายวิดีโอเก็บไว้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยล่วงละเมิดสิทธิของเขาไหมไม่เหมือนอยู่ที่โรงพยาบาลไม่ได้สัมผัสตัวคนไข้อะไรอย่างงี้เนาะก็อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็เป็นเรื่องของการที่เราต้องปรับวิธีการให้มันเหมาะสมกับ tools ที่เรามีอะค่ะบริษัทยาเองยังมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะมากถ้าเทียบกับโรงพยาบาลหรือคุณหมอโดยตรงนะคะเพราะว่าโดยตามหลักแล้วเนี่ยคุณหมอสามารถจะcommunicate กับคนไข้ได้โดยตรงเพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนรูปแบบจาก face to face เป็น virtual meeting หรือเป็นโทรศัพท์เป็น consultant อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดในแง่ของยาเนี่ยยาโดยตรงเนี่ยจะค่อนข้างยากเพราะจะมีข้อจำกัดในเรื่องของกฎหมายอาหารและยาต่างๆที่เราจะไม่สามารถจะส่งยาให้คนไข้ได้หลังจากที่เราคอนซัลท์แต่ถ้าความ challenge ก็คือว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยต้องพยายามออกจาก comfort zone นะคะทุกคนทุกตำแหน่งเลยไม่ว่าจะเป็น stakeholder ทุกฝ่ายนะคะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นทันตแพทย์เป็นจิตแพทย์หรือเป็นบริษัทยาหรือเป็นบริษัทคอนซัลแทนท์คือทุกคนจะออกจากคอมฟอร์ตโซนให้ได้ผมว่าจริงๆที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็คือตัวเทคโนโลยีเองเนี่ยควรจะต้องอัดตัวเองนะครับเพื่อเข้าหากลุ่มผู้ที่จะใช้บริการนะครับทำให้เกิด friendly user มากขึ้นสำหรับสังคมไทยเราเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่น่ามีปัญหามากเพราะว่าสังคมไทยเราเป็น close familyหลายๆอันเนี่ยจริงๆก็มีคนมีลูกมีหลานนะครับที่ช่วยนะครับในการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีโอกาสติดต่อหรือว่าใช้เทเลเมดิซีนในการที่จะดูแลเขาหรือว่าติดต่อกับตัวแพทย์ได้ถึงแม้เป็นผู้สูงอายุเนี่ยเพียงแค่เหมือนใช้โทรศัพท์เท่านั้นเองนะครับเขาก็สามารถติดต่อนะครับแล้วก็ใช้เปลี่ยนเป็น voice to text ได้แล้วก็ส่งในกรณีที่แบนด์วิดต์ค่อนข้างต่ำอยู่เนี่ยนะครับไม่สามารถใช้วิดีโอคอลได้เนี่ยก็ใช้ voice to text แล้วก็เปลี่ยนเป็น text เพื่อส่งข้อความนั้นให้กับตัวหมอนะครับหรือว่าข้อความนั้นให้กับคนที่เขากำลังจะต้องการปรึกษาด้วยสังคมเราก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแต่ต้องมองว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีสถานะที่ไม่เหมือนกันก็คงต้อง select เนาะว่า target groupของ telemedicine หรือของ telepharmacy หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย target group เนี่ยเราเป็น segment เราเป็นคนไข้กลุ่มไหนแล้วก็เราก็ต้องโฟกัสแล้วก็ invest resource ต้องไปให้ถูกที่ถูกเวลาอย่างเงี้ยด้วยค่ะอุปสรรคของผู้สูงอายุกับเทคโนโลยีเนี่ยมันแล้วแต่ค่ะว่าเราพูดถึงผู้สูงอายุในกลุ่มไหนนะคะถ้าหากว่าเรามองที่ผู้สูงอายุในวัยนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยมีผู้สูงอายุที่เก่งเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะคะใช้ iPad ได้อะไรได้นี่ก็ถือว่า
ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะในมุมที่คนอาจจะใช้ device ลำบากใช่ไหมคะมันก็มีโซลูชันบางอย่างอย่างเช่นอยากให้คนไข้เนี่ยสามารถเทเลเมดกับหมอได้แต่ว่าใช้ tools เองไม่ถนัดหรือว่าต้องให้คนอื่นมาใช้ให้เนี่ยก็มีจำชื่อบริษัทไม่ได้นะคะแต่ว่ามีอยู่ที่นึงนะคะที่เขาปรับกระบวนทัศน์ละกันคนไข้เนี่ยอย่างน้อยดูทีวีได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาพยายามทำให้ทีวีเป็นสมาร์ททีวีเลยกลายเป็นว่าคนไข้เนี่ยก็คือสามารถทำเทเลเมดได้ผ่านทีวีของเขานะคะผมเองยังมองว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันปรับเปลี่ยนตัวมันเองอยู่แล้วละครับที่จะเข้าหา user นะครับในกรณีนี้จริงๆมันก็มีเทคโนโลยีที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยเราเอามาสามารถใช้ได้อย่างเมื่อกี้ที่ผมพูดไปแล้วก็คือเรื่อง voice to text to voice เพื่อทำให้การสื่อสารแล้วก็มันง่ายขึ้นเหมือนกับการใช้โทรศัพท์เท่านั้น